เบิ่งดูพี่น้องใส่ส่งพอเสยทหารสบายดีสบายดีโอ้ยเดินไปกระซังโนรูสบะโนรูถล่มตัวน้ำสิลดน้องอีพ่อแล้วนี่มันสิล้นออกนะบาทนี้ผ่าบางอย่างนะโอ้ยเต็มที่นะตัวหากับประวัติศาสตร์พี่น้องหากับเต็มโมเมนต์ปลาอยากออกบ่นี่เลิกอะไรลูกมาเลิกมาลงไปมาพี่ พี่เลิกแล้วอุ้ยลุยจะสร้างย่ามเพื่อนนอนนะโอ้ยกลางดีๆเด้อโอ้ยับย่างออกจากขั้นนะกว่ายับเขาหน้าผูสองน้องว้าวเป็นอีพ่ออันนั้นอีพ่ออันนี้อยู่อีพ่อเบิ้งแน่อันนั้นนะอีพ่อเบิ้งแน่อันนี้เรียบร้อยส่งข่อยเถาหน่อยเอ้ยหูน้ำเอาแกงนะมึงดูจะเห็นยังโนรูมาจากเกาะฟิลิปปินส์แง่ขึ้นมาเป็นละล้นห่วยแล้วเจ้ากั้งจ้องแล้วเจ้าเบิ่งหน่อยเด้อ จ้องขาดบ่วะฮะในสายลูกฮะอยู่ในสายหน้าพายุใกล้น้ำของวันและเติบไปเจ้าเอ๋ยอย่ามันถั่วมาอีกห้วยงวดเจดำนี่เนาะต้องมาย่านน้ำแกงมาวะในใส่ขึ้นมาน้อยหนึ่งสายสีย่างไปทางนั้นอันบัดนี้ ขึ้น
อ้หน้ามันไหลออกมาผมเห็นบอกไปบ่ได้แล้วลูกหน้ามันไหลใส่ดีๆเด้อหมวกกันเด้อยืนอยู่นี่แหละใส่คือเห็นมีปูยืนอยู่นี่แหละเห็นอยู่ปูน่ะ นักหมดนักจ่องกับพวกปานการบันมาหน่อยนี่นะหน้าถ่วมบ่ถามใหม่ หมูเผาอย่างไปยืนอยู่หาแล้วระวังหมดกัดเด้อระวังหมดกัดขนาดขาดเลยโอ้เขาจะตึกสะดุ้งบ่ลงเด้อเปียกก็ขนาดเปียกได้พ่อสองคืนฮะโอ้ยจะซื้อมาว้าวเฮาสิไปเมืองกันอยู่คุณลุงป้าลงมาละปู่กลางดีๆจ้องนะนี่โยกคือพอนี่โยกจ้องคืออีพอนี่ว่าสิย่างมาเบิ่งทั้งปุ่นทั้งปุ่นคือสิเต็มถงนาแล้วคือสิแม่นคือสิถ่วมนาบ่เลยแหละเฮ้ยเอ็งกระทามอยู่ว่ะต้องบ่ย่านน้ำแกงเอางัวตัวไปบ่ว่ะน้ำล้นให้หน้าลงมานักน้ำให้หน้าลูกจอมแสบจะดื้ออยู่ฮะใส่กูจะไปยอมหลับไปสิไปยอมหลับตัวตนไปลูกไปย่างปะขอย่านเปียกบอกป้าได้ไหมคอยบ่มีเห็นเสื้อผ้าใส่เอาไปนั่นย่างนี้เจ๊สายแดกกับสาวเอื้อยอยู่นะพี่น้องมันตึกสะดุ้งกัน สายแดกงัวอย่าไปใกล้มันไปปะมาพี่ใส่มือหน่อยอยู่ใส่มาพี่จับเอาจ่องเบื้องนั่นนะสัวคือบอกไปตึกพูดสะดุ้งนะไปลูกปะอย่างกันเมืองทางเก่าเฮาน้ำคือสิบลาย
ยัง หืม ต่อตุ้งมือเขา หมดตอด สรุปแล้วโมลีนตอดเมื่อกี้นะใครจะเป็นคนอึงพี่น้องเอ้ยฉีดอันวัคซีนอันนี้ของบอเจ็บว่ะสะ2 เข็มผมเจ้าบอเจ็บเลยบอฮะยกขึ้นสูงๆนะก็จ่องนะยกจ่องขึ้นจะสิก็อีพอเห็นยกขึ้น บอก เอาปะย่าง ที่บอก โดยเวลาย่างเฮียงกันนะย่างคือการกะเพราคืออย่างนี้นะก็จะสร้างเฮียงกางดีๆคนสิถึงหัวห้องบดใส่ห้องหมวกจอมแสบ